ในชีวิตนี้คุณไปได้ไกลกว่าที่คุณคิดครับนี่คือคำนิยามจากหนังสือ The Hero Code ของนายพลแมคลาเรนมันไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับเราคือวีรบุรุษในชีวิตของเราเองในวันสุดท้ายของชีวิตเราทุกคนเลือกได้ครับเราจะจากไปด้วยการเป็นคนธรรมดาหรือเราจะจากไปด้วยการเป็นวีรบุรุษเราเคยได้สร้างอิทธิพลบางอย่างให้โลกใบนี้หรือผู้คนบ้างหรือไม่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เลือกได้ครับและบทเรียนทั้งหมดอยู่ในหนังสือเล่มนี้หากเราต้องการจากไปแบบวีรบุรุษเราต้องรู้อะไรบ้างในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาถอดบทเรียนอันล้ำค่าจากอดีต Navy SEAL ในหนังสือ The Hero Code ครับ You are listening to the Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระเส้นทางพิชิตความสำเร็จสู่การเป็นผู้ชนะของชีวิต The Path of Life Victory งานอีเวนต์ครั้งแรกจาก The Library Learn ที่จะทำให้ทุกท่านได้มาเรียนรู้และค้นหาความสำเร็จของชีวิตไม่ว่าทุกท่านจะมีนิยามความสำเร็จเป็นเรื่องอะไรงานอีเวนต์นี้ครับจะมีคำตอบซ่อนอยู่ในงานจะมีเวิร์กช็อปให้ทุกท่านได้เข้าร่วมสนุกและทำกิจกรรมในการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองหากทุกท่านต้องการรายล้อมไปด้วยคนที่มี growth mindset ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองในงานนี้คือที่ที่เหมาะสมกับทุกท่านครับงานจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคมเวลา 9 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นณโรงแรมซัมเมอร์เซตเอกมัยแบงคอกโดยทุกท่านครับจะได้ค้นหาตัวตนและค้นพบแนวทางสู่ความสำเร็จของตัวเองซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความรู้ที่จะถูกนำไปต่อยอดได้ทั้งชีวิตในงานทุกท่านจะได้พบกับผมนะครับไลออนยูวสิทธิ์แล้วก็สปีกเกอร์รับเชิญที่จะมาเซอร์ไพรส์ทุกท่านในงานรวมถึงของรางวัลที่จะแจกในงานอีกด้วยฉะนั้นหากท่านใดที่สนใจซื้อบัตรและต้องการร่วมมาเรียนรู้กับเราหรือมาเจอตัวผมด้วยสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @the_library ครับหรือคลิกลิงก์ที่ใต้ลิงก์ description นี้รีบจับจองที่นั่งนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระผมมีโอกาสได้นำหนังสือของนายพลวิลเลียมแมคลาเรนกลับมาทำครับ The Hero Code ในช่วงก่อนหน้านี้ผมเพิ่งทำหนังสือ Make Your Bed ไปและคุณผู้ฟังหลายท่านก็เห็นตรงกันว่าชีวิตมันจะมีปรัชญาบางอย่างอยู่ที่ถ้าเราสามารถเริ่มต้นวันด้วยชัยชนะได้วันนั้นก็อาจจะประสบความสำเร็จหากเรามีความทะโลดกับเรื่องที่ทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรความสำเร็จมันก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ The Hero Code ครับการเป็นวีรบุรุษตอนเด็กๆคุณผู้ฟังเคยคิดว่าอยากจะเป็นซูเปอร์แมนหรืออยากจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่เรามักจะติดตามบ่อยๆบ้างไหมครับผมเองก็เคยครับผมรู้สึกว่าทำไมในโลกนี้ถึงไม่มีซูเปอร์แมนตัวจริงไม่มีสไปเดอร์แมนไม่มีกัปตันไอรอนแมนในโลกแห่งความเป็นจริงบ้างเรามักจะจินตนาการถึงเรื่องแบบนั้นแต่ถ้าเราลองกันมาวิเคราะห์กันดีๆครับฮีโร่ที่อยู่ในจินตนาการของเราในชีวิตจริงก็มีครับคนที่คอยปกป้องดูแลเราให้บ้านเมืองสงบสุขธุรกิจบางธุรกิจที่ต้องการสร้างคุณค่าบางอย่างให้สังคมต้องการแก้ปัญหาให้ผู้คนคนเหล่านี้คือฮีโร่ในชีวิตจริงครับนั่นหมายความว่าวีรบุรุษมีตัวตนอยู่จริงในโลกใบนี้และคุณผู้ฟังเองก็สามารถเป็นคนคนนั้นได้ถ้าคุณรู้กฎทั้ง10ข้อนี้นี่คือที่มาที่ไปของหนังสือ The Hero Code ครับนายพลวิลเลียมแมคลาเรนเขียนหนังสือออกมาได้น่าประทับใจมากเลยและผมอยากจะนำมาสรุปให้กับคุณผู้ฟังครับหนังสือเล่มนี้จะแบ่งออกมาเป็น10พาร์ทผมจะให้คุณผู้ฟังมาลองตกผลึกกันดูว่าในแต่ละชาปเตอร์มันคือองค์ประกอบที่จะทำให้คุณเป็นวีรบุรุษไม่ว่าจะเป็นทั้งในชีวิตของตัวเองหรือในชีวิตของผู้คนรอบข้างนี่คือสิ่งที่เราต้องรู้และเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับผมจะมาเริ่มกันที่ Chapter 1 ครับสิ่งแรกที่คุณต้องมีหากคุณอยากจะประสบความสำเร็จหากคุณอยากจะเป็นผู้ปกครองตัวเองหากคุณอยากจะเป็นคนที่คนทั้งโลกจดจำสิ่งนี้ครับ courage ครับความกล้าหาญผมไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่ากฎแห่งแรงดึงดูดอะไรก็ตามช่วงหลังๆมาผมมักจะเห็นกับคำว่าความกล้าหาญค่อนข้างบ่อยทำให้ผมได้ตกผลึกแบบนี้ครับคนฉลาดคนเก่งเขาอาจจะได้เป็นผู้เชี่ยวชาญแต่คนที่มีความกล้าหาญเขาจะได้เป็นผู้นำครับคนกล้าหาญ
เป็นแบบไหนคนกล้าหาญคือคนที่ตัดสินใจคิดทำในสิ่งที่ถูกต้องโดยไม่ปล่อยให้ความกลัวและความเลวร้ายเข้ามาครอบงำคนที่มีความกล้าหาญจะกล้าทำในสิ่งที่คนอื่นกลัวคนกล้าหาญไม่ใช่คนที่กลัวไม่เป็นครับแต่เป็นคนที่เลือกใช้ความกล้าหาญของตัวเองเอาชนะความกลัวผมชอบบทเรียนของความกล้าหาญมากเลยความกล้าหาญเป็นอะไรที่เรียบง่ายครับเราอาจจะรู้สึกว่าคนที่กล้าหาญมากเกินไปจะเป็นคนบ้าบิ่นหรือเปล่าแต่เรามาลองดูกันแบบนี้ในเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้ถูกเขียนขึ้นจากผู้กล้าหาญครับคนกล้าหาญเหล่านั้นเป็นคนธรรมดาแต่เขาตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่แล้วสิ่งที่เขาทำออกมามันเลยกลายเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดาจุดเริ่มต้นทั้งหมดมาจากความกล้าหาญของพวกเขาครับผมจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ฟังเห็นภาพจากใครบางคนที่คุณผู้ฟังน่าจะรู้จักดร.มาร์ติน ลูเทอร์ คิงดร.มาร์ติน ลูเทอร์ คิงครับเป็นชายคนหนึ่งที่ต้องการยืนหยัดเพื่อความเท่าเทียมของมนุษยชาติเพราะในช่วงนั้นมีการเหยียดสีผิวมีการเหยียดเชื้อชาติสูงมากดร.มาร์ติน ลูเทอร์ คิงต้องการที่จะให้มนุษย์ได้เห็นคุณค่าของความเท่าเทียมครับเขาเลยเลือกที่จะทำสิ่งที่กล้าหาญเขาต้องการเป็นผู้นำให้คนทั้งโลกนี้เห็นคุณค่าของความเท่าเทียมแต่ทุกท่านครับดร.มาร์ติน ลูเทอร์ คิงหลังจากนั้นเขากลับถูกสังหารหน้าห้องพักของตัวเองแต่สิ่งที่เขาเคยทำเอาไว้กลับกลายเป็นสิ่งที่ส่งอิทธิพลแรงกระเพื่อมให้กับคนทั้งโลกได้มาจากความกล้าหาญของเขาถึงแม้เขาจะต้องเจอกับความเจ็บปวดเขาอาจจะต้องถูกขังคุกเขาอาจจะต้องถูกสังหารแต่สิ่งที่เขาทำมันกล้าหาญสิ่งที่เขาทำจะถูกจารึกไว้บนโลกนี้ถึงแม้ว่าตัวตนของเขาจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วนี่คือความกล้าหาญครับและอีกแวดวงหนึ่งครับในแวดวงของหน่วยรบพิเศษจะมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งที่หลายท่านจะรู้จักไมค์เมอร์ฟี่ถ้าคุณผู้ฟังเคยดูหนัง Lone Survivor ครับเป็นหน่วย Navy SEAL ที่ต้องไปทำภารกิจในฝั่งอัฟกานิสถานแล้วก็เกิดเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้นในตอนนั้นครับกลุ่ม Navy SEAL ประมาณ 5-6 คนกำลังถูกโจมตีจากนักรบตาลิบันกำลังจะพ่ายแพ้จำนวนคนก็น้อยอาวุธยุทโธปกรณ์กระสุนก็ใกล้จะหมดแล้วกำลังเสริมก็เข้ามาไม่ได้ในตอนนั้นครับทีม Navy SEAL ที่ไปทำภารกิจกำลังเจอจุดวิกฤตแล้วก็เริ่มมีเพื่อนถูกยิงเริ่มมีเพื่อนเสียชีวิตกัปตันทีมในทีมนั้นชื่อว่าไมค์เมอร์ฟี่ไมค์เมอร์ฟี่ครับรู้ว่าเราอาจจะไม่รอดกันแล้วกลุ่มตาลิบันมากันเยอะเกินถ้าเราฝืนรบต่อไปยังไงเราก็แพ้สิ่งที่ไมค์เมอร์ฟี่ทำครับเขาเลือกที่จะหยิบวิทยุสื่อสารแล้วก็เดินขึ้นไปบนเขาท่ามกลางวงล้อมของตาลิบันเพื่อที่จะไปเรียกเฮลิคอปเตอร์หรือกำลังเสริมมารับเพื่อนๆของเขาหากทุกท่านได้ดูหนังเรื่องนี้ครับในระหว่างที่ไมค์เมอร์ฟี่ครับกำลังวิทยุเพื่อโทรเรียกหรือโทรหากำลังเสริมเขาถูกยิงระหว่างการสื่อสารครับเขาถูกยิงอยู่อย่างนั้นครับแต่เขาก็ไม่หยุดเขายังเลือกที่จะเสียสละชีวิตเพื่อให้เพื่อนของตัวเองรอดเขาต้องการให้กำลังเสริมมาช่วยเพื่อนของเขาโดยที่เขาไม่สนว่าเขาจะรอดกลับไปหรือไม่นี่จึงเป็นเหตุผลไมค์เมอร์ฟี่จึงกลายเป็นหนึ่งในนักรบคนหนึ่งที่ผู้คนจดจำครับหากคุณผู้ฟังเซิร์ช Google คำว่า Mike Murphy Challenge ครับจะเป็นการสดุดีกับผู้ชายคนนี้เขาทำสิ่งที่กล้าหาญครับนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมความกล้าหาญจึงเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากความกล้าหาญดูเหมือนจะไม่ได้มีอะไรใช่ไหมครับแต่มันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่และมันล้ำค่ามากขอให้ท่านเป็นคนที่กล้าหาญหากต้องการจะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือแม้แต่เปลี่ยนแปลงโลกเริ่มต้นด้วยความกล้าหาญครับนี่คือบทเรียนข้อที่1จากหนังสือ The Hero Code พอถึงตรงนี้ผมจะอ่านประโยคนึงให้คุณผู้ฟัง All of us have our lives in the sand those fears that keep us from being courageous but all you have to do to overcome those fears those obstacles those challenges in your life is to take one step forward just one ในชีวิตของเรามีอุปสรรคในชีวิตของเรามีเส้นแบ่งระหว่างความปลอดภัยและความอันตรายแต่เราก็จะต้องข้ามไปในชีวิตของเราบางครั้งความล้มเหลวความกลัวก็เข้ามาในรูปแบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆในบางครั้งอาจจะเป็นเพียงแค่ก้าวเดียวที่ตัดสินใจเผชิญหน้ากับมัน just one step ก้าวเดียวเท่านั้นนี่คือบทเรียนที่คุณแม็กราเรนได้เขียนเอาไว้ในท้ายบทนะครับนี่คือกฎข้อที่1 courage ความกล้าหาญข้อที่2 humility ครับ humility ในที่นี้คือความเป็นมนุษย์มันทำให้ผมนึกถึงประโยคนึงจากหนังสือ Make Your Bed if you want to change the world find someone to help you paddle หากต้องการจะเปลี่ยนแปลงโลกคุณต้องมีใครสักคนช่วยคุณพายเรือไปสู่จุดหมายหากทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่คุณทำคนเดียวไม่ได้ครับ
คุณผู้ฟังเชื่อหรือเปล่าว่าตัวผมเองยังไม่เชื่อเลยว่าผมจะต้องมาพูดประโยคนี้ผมเป็นคนหนึ่งที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่โลนวูฟครับชอบลุยเดี่ยวชอบบู๊เดี่ยวไม่เคยเห็นความสำคัญของการร่วมมือกันเป็นทีมจนเติบโตมาถึงจุดหนึ่งครับรู้อย่างลึกซึ้งเลยว่าหากผมจะทำสิ่งที่มันใหญ่หากผมต้องการประสบความสำเร็จไปให้ไกลผมทำคนเดียวไม่ได้ครับผมจะเป็นโลนวูฟไปทั้งชีวิตไม่ได้เด็ดขาดผมจะต้องร่วมมือกับคนอื่นให้เป็นผมจะต้องสนับสนุนผู้อื่นให้เป็นเสียก่อนและให้ผู้อื่นมาสนับสนุนผมในภายหลังนี่คือปรัชญาอันล้ำค่าที่ผมต้องยอมรับในชีวิตครับความเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่สำคัญมากไม่ว่าตัวผมจะเป็น extrovert หรือ introvert ผมก็จะต้องเข้าใจความเป็นมนุษย์คุณผู้ฟังเองก็เช่นกันหากเราไม่เข้าใจเรื่องของคนเพดานความสำเร็จมันจะตันครับมันจะติดอยู่จุดหนึ่งแต่พอเรามีความสามารถในการเข้าใจมนุษย์เท่านั้นแหละความสำเร็จมันจะแทบไม่จำกัดเลยครับเพราะเราสามารถเรียกร้องการสนับสนุนจากผู้คนได้ผู้คนจะพร้อมสนับสนุนเราก็ต่อเมื่อเราเข้าใจและสนับสนุนพวกเขาก่อนนั่นเองครับนี่คือกฎข้อที่2ของความเป็นมนุษย์ แต่ในอีกแง่หนึ่งครับคำว่า humility เหตุผลที่ผมไม่ใช้คำว่าความถ่อมตัวแต่ใช้คำว่าความเป็นมนุษย์เพราะเป็นคำจำกัดความที่ลึกซึ้งกว่าแต่ในอีกแง่หนึ่งคำว่า humility ก็คือความถ่อมตัวเช่นกันความถ่อมตัวคือสิ่งหรือเครื่องมือที่ดีที่สุดในการที่จะเข้าหาคนอื่นครับมนุษย์เวลาเจอความอ่อนน้อมถ่อมตนจากอีกฝ่ายมนุษย์จะลดการ์ดลงมนุษย์จะเชื่อใจอีกฝ่ายมากขึ้นผมจะนำเรื่องราวหนึ่งจากนายพลแม็กราเรนมาเล่าให้คุณผู้ฟังครับ ตอนนั้นครับคุณแม็กราเรนเขาไปกินข้าวที่บ้านเพื่อนคนหนึ่งซึ่งจะเป็นกลุ่มคนที่มีอาชีพแล้วก็เริ่มจะเกษียณเริ่มมีอายุแล้วนั่นเองในตอนนั้นครับคุณแม็กราเรนเขาก็ได้ไปเจอคนมากมายเลยแต่เจออยู่คนหนึ่งเขาชื่อว่าชาลีครับเขาจำได้แค่นี้เขาบอกเขาคุยกับผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่าชาลีเขาก็คุยกับชาลีว่าคุณเกษียณมาแล้วก่อนหน้านี้คุณทำงานอะไรชาลีก็บอกว่าอ๋อผมแค่เป็นนักบินในกองทัพครับชาลีตอบแค่นี้ครับแต่จุดพีคจะอยู่หลังจากนั้น คุณแม็กราเรนครับก็คุยไปเรื่อยๆเขาก็ไม่ได้ซักถามอะไรมากเพราะคุณชาลีไม่ค่อยพูดเรื่องของตัวเองเขามักจะถามคุณแม็กราเรนด้วยซ้ำด้วยความที่คุณแม็กราเรนเขาเป็น Navy SEAL เขาก็จะมีเรื่องเล่าใช่ไหมครับส่วนคุณชาลีก็แทบไม่พูดอะไรเลยจนงานเลี้ยงเลิกครับในตอนนั้นคุณแม็กราเรนก็ไปเจอเพื่อนอีกคนหนึ่งเพื่อนคนนั้นก็มาบอกว่าก่อนหน้านี้คุณไปคุยกับชาลีเป็นยังไงบ้างคุณแม็กราเรนก็ตอบว่าก็รู้สึกดีนะครับเขาดูเป็นคนที่จริงใจดีแล้วเพื่อนคนนั้นตอบว่าอะไรรู้ไหมครับคุณรู้หรือเปล่าว่าคนที่คุณคุยด้วยน่ะเป็นชาลีดุกหนึ่งในคนที่เคยไปเหยียบดวงจันทร์คุณผู้ฟังคิดว่าคุณแม็กราเรนจะรู้สึกยังไงครับชาลีดุกคนนี้ครับก็คือชายที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ไปเหยียบดวงจันทร์นั่นเองโอ้คุณแม็กราเรนรู้แบบนี้ก็เขาอ่อนเลยครับเพราะไม่คิดว่าคนที่ตัวเองได้คุยก่อนหน้านี้คืออดีตนักบินอวกาศแต่ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับคุณชาลีดูครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวแทนของมนุษยชาติในการไปเหยียบดวงจันทร์แต่เขาก็ไม่ได้โอ้อวดแถมเขาถ่อมตัวมากด้วยเขาต้องการฟังหรือเข้าใจเรื่องราวของผู้อื่นมากกว่าที่จะเล่าเรื่องราวของตัวเองซะอีกคุณผู้ฟังเห็นความถ่อมตัวไหมครับนี่คือคุณชาลีดูครับทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณชาลีดูถึงแม้เขาจะเป็นชายที่อายุน้อยที่สุดไปเหยียบดวงจันทร์แต่เขาก็เป็นคนที่ถ่อมตัวมากที่สุดเช่นกันและเจ้าความถ่อมตัวนี่แหละทำให้เขาเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ความอ่อนน้อมความถ่อมตนจะเป็นสิ่งที่สร้างอำนาจคนที่มีความอ่อนน้อมคือคนที่เข้าใจมนุษย์คือคนที่ไม่ยึดถือความคิดของตัวเองเป็นหลักนี่แหละครับคือพลังของการเข้าใจมนุษย์นั่นเองฉะนั้นคุณแม็กราเรนเขาบอกไว้แบบนี้เลยครับ be humble it will serve you well ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจงถ่อมตัวความถ่อมตัวจะให้ผลรางวัลอันหอมหวานกับคุณเสมออย่ายึดถือในตัวเองครับนี่คือกฎข้อที่2ของการเป็น The Hero Code ข้อที่3 sacrifice ครับเสียสละคนที่เสียสละเพื่อผู้อื่นคือคนกล้าหาญคือคนที่มีความเป็นมนุษย์คือคนที่ไม่ยึดติดกับผลประโยชน์ของตัวเองและท้ายที่สุดแล้วคนที่เสียสละเพื่อผู้อื่นจะได้รับผลรางวัลตอบแทนโดยที่เขาไม่ต้องร้องขอแต่อย่างใดครับคุณผู้ฟังเคยเห็นคนที่เสียสละผลประโยชน์ส่วนตัวเพื่อส่วนรวมไหมครับเขาดูเป็นคนที่จริงใจน่าคบหาและส่วนใหญ่แล้วคนแบบนี้มักจะได้การสนับสนุนจากผู้อื่นการเสียสละเป็นแบบไหนคืออะไรและทำไมมันถึงสำคัญคุณแม็กราเรนเขาบอกเอาไว้แบบนี้เลยครับผู้ที่เสียสละผลประโยชน์ของตัวเองเพื่อผู้อื่นคือคนยิ่งใหญ่ไม่ว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งอะไรก็ตามเขาคือวีรบุรุษการเสียสละยิ่งใหญ่ถึงขั้นนั้นเลยครับ
ทำให้ผมนึกถึงหนังเรื่องหนึ่งก็คือ Captain America ครับหากคุณผู้ฟังได้ดูหนังเรื่องกัปตันอเมริกาในภาคแรกก็คือจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่สตีฟโรเจอร์กำลังเป็นคนผอมแห้งกำลังฝึกทหารอยู่แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ครูฝึกครับต้องการทดสอบใจนักเรียนก็เลยหยิบระเบิดลูกหนึ่งแล้วก็โยนไปกลางดงทหารเลยมีแค่สตีฟโรเจอร์เท่านั้นที่เอาตัวเองไปบังระเบิดเอาไว้นั่นคือความเสียสละแล้วสิ่งนั้นเองแหละครับทำให้สตีฟโรเจอร์กลายเป็นคนที่ถูกคัดเลือกให้เป็นกัปตันอเมริกานั่นก็คือหนึ่งในการเสียสละครับและคุณผู้ฟังครับเรื่องราวที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของเราคุณแมคลาเรนเองก็เคยมีประสบการณ์ได้เจอเพื่อนทหารคนหนึ่งชื่อว่าแมคคลาเรครับแมคคลาเรเป็นทหารนายหนึ่งที่กำลังทำการรบในสงครามและเพื่อนของเขาตอนนั้นกำลังจนตรอกครับกำลังถูกโจมตีจากข้าศึกโยนระเบิดมาและเพื่อนของเขาในตอนนั้นครับจอห์นสันครับเอาตัวไปบังระเบิดเสียชีวิตครับและคุณแมคคลาเรเอาเรื่องของคุณจอห์นสันไปเล่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับนาวิกโยธินในสหรัฐเรื่องราวของจอห์นสันจะถูกจดจำไปตลอดกาลสิ่งที่เขาทำในตอนนั้นเขาตัดสินใจไปบังระเบิดเพื่อไม่ต้องการให้เพื่อนได้รับบาดเจ็บเขาทำโดยไม่ลังเลถึงแม้เขารู้ดีว่าถ้าเขาทำแบบนั้นเขาอาจจะไม่รอดแต่นี่คือพลังของการเสียสละเราอาจไม่จำเป็นจะต้องเสียสละในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นแต่หากวันนี้เราสามารถแบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆให้ผู้อื่นได้เสียสละความรู้สึกที่ดีแบ่งปันให้กับพวกเขาเสียสละรอยยิ้มของเราทำในสิ่งที่มีคุณค่าหรือสร้างโอกาสให้กับผู้คนสิ่งเหล่านั้นก็เป็นการเสียสละโลกใบนี้ของเราครับถูกขับเคลื่อนจากผู้คนที่กล้าเสียสละฉะนั้นกฎข้อนี้จงเป็นผู้เสียสละแม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตคุณก็สามารถเป็นผู้ให้กับผู้อื่นได้หากพูดถึงคำว่า giver หรือผู้ให้คุณผู้ฟังจะเข้าใจข้อนี้เลยการเป็น giver คือการตัดสินใจมอบบางสิ่งบางอย่างให้ผู้อื่นโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนในสิ่งใดๆต่อไปผมพาคุณผู้ฟังมาที่ chapter ที่ 4 ครับ integrity ความซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์ในที่นี้คืออะไรมันคือความจริงใจต่อทั้งตัวเองและผู้อื่นครับผมเคยเล่าเรื่องราวหนึ่งไปและเป็นเรื่องราวที่ผมชอบมากผมจะนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของเราจะมีทางเลือกที่มันยากมากอยู่2 ทางทางเลือกนั้นคุณจะต้องเลือกระหว่าง 1. การเป็นคนสำคัญกับ 2. การทำสิ่งสำคัญครับหากคุณเลือกทางเลือกที่ 1คุณจะได้ชื่อเสียงคุณจะได้ผลประโยชน์คุณจะได้รับการยอมรับด้วยแต่คุณจะต้องแลกมาอย่างหนึ่งคุณจะต้องทำในสิ่งที่มันขัดกับคุณธรรมคุณอาจจะต้องไปเอาเปรียบไปคดโกงหรือไปคอร์รัปชันผู้อื่นแต่คุณจะได้เป็นคนสำคัญกับทางเลือกที่ 2การทำในสิ่งที่สำคัญหากคุณเลือกทางเลือกที่ 2คุณจะไม่ได้ผลประโยชน์คุณจะไม่ได้ชื่อเสียงคุณอาจจะไปสร้างศัตรูเพิ่มด้วยแต่สิ่งเดียวที่คุณได้รับคือคุณได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องคำถามก็คือถ้าถึงช่วงเวลานั้นคุณผู้ฟังจะเลือกทางไหนครับและถ้าจะผมถามอีกประโยคนึงคุณผู้ฟังคิดว่าคนส่วนใหญ่เขาเลือกทางไหนครับหากคุณเป็นคนซื่อสัตย์กับตัวเองหากคนส่วนใหญ่เป็นคนซื่อสัตย์กับตัวเองเขาจะเลือกทำในสิ่งที่สำคัญทำในสิ่งที่ถูกต้องนี่คือความเป็นจริงครับความซื่อสัตย์วัดกันที่ตรงนี้หากคุณยอมสละค่านิยมหรือสละคุณธรรมเพื่อผลประโยชน์ผลตอบแทนหรือชื่อเสียงโดยที่ไม่สนว่าคุณจะไปทำให้ใครเดือดร้อนหรือไม่มันก็ไม่ต่างจากการที่เราไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองแต่ในทางตรงกันข้ามหากเรารู้ว่าสิ่งที่เราเลือกมันถูกต้องเราอาจจะไปสร้างศัตรูเพิ่มเราอาจจะไปทำให้คนอื่นไม่พอใจแต่นี่คือสิ่งที่ควรทำเราเลยเลือกทางนี้โลกต้องการคนแบบนี้ครับโลกต้องการคนมีคุณธรรมและมีความซื่อสัตย์ต่อทั้งตัวเองและโลกใบนี้ฉะนั้นคำว่า integrity เป็นอะไรที่ลึกซึ้งมากและเหตุผลที่มันยากก็คือเขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับในบางโอกาสมันยากมากเลยที่จะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องเพราะคนรอบข้างไม่มีใครเห็นด้วยกับสิ่งที่เราทำแล้วมันเป็นอะไรที่ยากมากโดยเฉพาะพันธุกรรมของสัตว์สังคมแต่ตรงนี้แหละครับมันจะวัดว่าเรามีความแข็งแกร่งทาง mentality หรือจิตวิญญาณขนาดไหนช่วงเวลาที่เราต้องเลือกระหว่างการเป็นคนสำคัญกับการทำสิ่งสำคัญทั้ง2 ทางเลือกนั้นคุณผู้ฟังเลือกอะไรครับคุณแม็กรอเรนบอกเอาไว้แบบนี้เลยครับการเป็นฮีโร่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยการเป็นวีรบุรุษไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมันไม่ใช่ยากเพราะว่ามันท้าทายหรือว่ามันหนักแต่มันยากเพราะคุณจำเป็นจะต้องตัดสินใจทำในสิ่งที่มันกล้าหาญทำในสิ่งที่บางครั้งคนส่วนใหญ่อาจจะไม่เห็นด้วยกับคุณนี่ต่างหากคือสิ่งที่ยากในการเป็นวีรบุรุษแต่คุณทำได้คุณเลือกได้เราเป็นผู้ปกครองความคิดและจิตวิญญาณของตัวเองนั่นเองครับนี่คือกฎข้อที่ 4จากหนังสือเล่มนี้ต่อไปกฎข้อที่ 5
compassion ความเมตตาครับหากผมพูดคำนี้คุณผู้ฟังจะเข้าใจเลย empathy ความเข้าอกเข้าใจในผู้อื่นความเข้าใจความแตกต่างของมนุษย์ความเข้าใจธรรมชาติของการเป็นคนความเข้าใจในความไม่สมบูรณ์แบบหรือว่าบิดสปีดของความเป็นมนุษย์นั่นเองนี่คือ compassion ครับเรามาเรียนรู้ข้อนี้กันผมอยากจะถามคุณผู้ฟังว่าความเมตตาหรือ compassion ในที่นี้มีความสำคัญกับชีวิตมากขนาดไหนครับคุณแมคลาเรนเขาบอกเอาไว้แบบนี้เลยครับโลกของเราน่าอยู่เพราะคนเหล่านี้ครับเพราะคนที่มี compassion คนที่มี compassion เป็นแบบไหนคนที่คอยรับฟังเข้าใจความเจ็บปวดของผู้อื่นพยายามเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นพยายามไม่ตัดสินความคิดหรือความเชื่อที่แตกต่างกันและกันโลกของเราสวยงามเพราะมีคนแบบนี้อยู่ครับหากตัวผมเป็นคนที่เวลามีใครมาพูดอะไรก็ตัดสินว่าดีหรือแย่ไปเสียหมดเลยนั่นหมายความว่าตัวผมขาด compassion แต่ในทางตรงกันข้ามหากตัวคุณผู้ฟังเวลามีใครมาพูดคุยก็รับฟังไม่ยึดถือความคิดของตนเป็นใหญ่ไม่ปล่อยให้อีโก้มาบดบังทัศนคติของตัวเองแสดงว่าท่านเป็นคนมี compassion ท่านคือหนึ่งในคนที่ทำให้โลกใบนี้น่าอยู่นั่นเอง compassion จึงเป็นอะไรที่สำคัญมากหากวันนี้ใครมาพูดคุยอะไรกับเราลองทำความเข้าใจพวกเขาแต่ละคนมีความเจ็บปวดมีที่มาที่ไปมีเรื่องราวที่ไม่เหมือนกันเลยหากเราเข้าใจตรงนี้เราจะเป็นผู้นำคนครับเราจะสามารถพิชิตใจคนได้โดยที่ไม่ต้องโฆษณาตัวเองเลย compassion นี่เองครับและหากพูดถึงเรื่องของ compassion ครับทำให้ผมนึกถึงบทตำราประพันธ์จากตำราพิชัยสงครามแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่แม่ทัพที่รบเก่งไม่ใช่แม่ทัพที่ใช้กำลังได้อย่างกล้าหาญแต่เป็นแม่ทัพที่สามารถพิชิตศึกทางใจได้เป็นแม่ทัพที่สามารถเข้าถึงใจราษฎรเข้าถึงใจแม่ทัพของอีกฝ่ายเข้าถึงใจทหารของอีกฝ่ายได้นั่นคือแม่ทัพที่มี compassion และแม่ทัพแบบนี้แหละครับจะยึดครองได้ทุกดินแดนโดยที่ไม่ต้องเสียกำลังคนแม้แต่คนเดียวนี่คือบทตำราจากตำราพิชัยสงครามครับข้อที่5นี้ก็คือ compassion นั่นเองข้อที่6 perseverance ครับความทรหดความทรหดความอดทนผมชอบคำว่าความอดทนมากคำว่าอดทนคือหนึ่งในปรัชญาค่านิยมในชีวิตของผมทำไมการอดทนจึงสำคัญผมจะนำปรัชญาหนึ่งที่ผมถูกสอนตอนอยู่มัธยมครับและผมจำมาจนถึงทุกวันนี้ความอดทนอดในสิ่งที่เราต้องการแต่เราไม่ได้รับทนในสิ่งที่เราต้องรับแม้ตัวเราจะไม่ต้องการเราต้องอดทนครับบางครั้งชีวิตจะเล่นตลกมอกบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ต้องการมาให้หรือในบางครั้งเราต้องการบางสิ่งบางอย่างแต่ชีวิตก็ไม่เคยทำให้เราสมหวังเลยถ้าเราไม่มีความอดทนเราจะไม่เข้าใจสิ่งนี้เราจะพ่ายแพ้ให้กับการเล่นตลกของชีวิตบางครั้งชีวิตจะเล่นตลกกับเราและเขาก็ไม่สนด้วยว่าเราจะขำหรือไม่แต่มันจะเป็นแบบนั้นหลายครั้งครับบางครั้งอุปสรรคบางอย่างก็จะเข้ามาในรูปแบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เจ้าสิ่งนี้ครับ perseverance ความเพียรหรือความอดทนจะเป็นตัวแปรเดียวที่จะกำหนดว่าคุณจะผ่านอุปสรรคนั้นไปได้หรือไม่สิ่งนี้เท่านั้นครับอดและทนในหนังสือเล่มนี้ด้วยความที่คุณแมคราเรนก็เป็นอดีตนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมของสหรัฐครับน่าจะรุ่นที่95เขาได้บอกเอาไว้แบบนี้หลายครั้งที่ผู้คนมักจะมาถามเขาว่าหากจะไปเรียนหลักสูตร Navy SEAL เนี่ยคนแบบไหนมีแนวโน้มที่จะจบหลักสูตรมากที่สุดคุณแมคราเรนเขาก็ตอบไม่ได้ครับครูฝึกก็ตอบไม่ได้แต่เขาตอบได้ว่าใครที่จะไม่จบเขาตอบเอาไว้แบบนี้ครับผมเองก็อาจจะตอบไม่ได้ว่าใครบ้างที่จะจบหลักสูตร Navy SEAL เพราะมันไม่มีอะไรตายตัวแต่ผมเองก็กล้าบอกว่าในหลักสูตรนั้นคนที่แข็งแรงที่สุดดันพื้นได้เยอะที่สุดดึงข้อได้เยอะที่สุดวิ่งเร็วที่สุดฉลาดที่สุดก็ใช่ว่าพวกเขาจะจบคนเหล่านั้นแข็งแรงก็จริงวิ่งได้เร็วก็จริงเรียนรู้ได้เร็วก็จริงแต่ถ้าหากพวกเขาใจเสาะไม่กล้าหาญเจอความท้าทายนิดหน่อยก็ลาออกเขาก็ไม่จบคนเหล่านี้มักจะเป็นกลุ่มคนแรกๆด้วยซ้ำที่จะไปสั่นระฆังบางคนเจอความหวาดกลัวเจอความหนาวจากทะเลและคลื่นลมเล็กน้อยก็ลาออกคนแบบนี้ก็จะไม่จบเช่นกันและผมกล้าบอกเลยว่าคนที่จะจบหลักสูตรเขาจะต้องมีความอดทนเขาอาจจะไม่ได้แข็งแรงที่สุดเขาอาจจะไม่ได้วิ่งเร็วเขาอาจจะไม่ได้ฉลาดที่สุดแต่เขาไม่ยอมแพ้เขาเลือกที่จะไม่สั่นระฆังคนเหล่านี้ต่างหากที่จะจบเขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับแล้วมันเป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งมากตอนผมอยู่หน่วยรบพิเศษเองผมก็กล้าพูดว่าความแข็งแรงมันสำคัญก็จริงแต่ก็ไม่ใช่ตัวแปรที่จะกำหนดว่าคุณจะจบหลักสูตรรบพิเศษหรือไม่
ความเพียรความอดทนความเป็นมนุษย์ สิ่งนี้มีแนวโน้มที่จะทำให้เราจบผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้มากกว่าความเก่งที่เรามีมาตั้งแต่แรกเสียอีกนี่คือปรัชญาที่ผมได้รับรู้มาครับคุณผู้ฟังฉะนั้นบางทีเราก็อาจจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันจะจบเมื่อไหร่เราจะสำเร็จเมื่อไหร่แต่ถ้าผมนำบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้มาให้บางครั้งชีวิตจะทดสอบคุณไปเรื่อยๆและบางทีคุณก็ไม่มีทางรู้เลยว่าเมื่อไหร่บททดสอบนั้นมันจะจบแต่สิ่งเดียวที่คุณต้องทำก็คืออย่ายอมแพ้ครับอย่ายอมแพ้เด็ดขาดหากจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่คุณอาจจะถอยออกมาก่อนได้แต่คุณจะต้องไม่ยอมแพ้หากคุณยอมแพ้คุณจะแน่ใจได้อย่างไรว่าตัวคุณในอนาคตจะไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคอื่นๆด้วยหากคุณยอมแพ้ในตอนนี้คุณแน่ใจหรือเปล่าเหตุผลที่คุณยอมแพ้เป็นเพราะอุปสรรคมันใหญ่หรือเป็นเพราะใจของคุณมันอ่อนแอคุณแน่ใจหรือเปล่าหากคุณยอมแพ้แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆชีวิตแข่งความสำเร็จการจะเป็นวีรบุรุษในชีวิตก็อย่าได้นึกถึงแต่อย่างใดนี่คือสิ่งที่เขาจะปลูกฝังให้กับนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมครับเขาจะปลูกฝังตั้งแต่วันแรกเลยครูฝึกเขาจะเอาระฆังมาตั้งและเขาก็จะบอกแบบนี้หากใครอยากจะลาออกมาสั่นระฆังเลยสั่นระฆังคุณก็ไม่ต้องวิ่งสั่นระฆังคุณก็ไม่ต้องออกกำลังกายเช้าเย็นๆคุณไม่ต้องไปเจอน้ำทะเลเย็นๆคุณไม่ต้องมาโดนตีโดนด่าคุณก็แค่มาสั่นระฆังแต่ถ้าคุณมาสั่นระฆังคุณแน่ใจหรือเปล่าว่าคุณจะไม่เสียใจไปทั้งชีวิตคุณจะแน่ใจหรือเปล่าว่าชีวิตนี้คุณจะไม่เป็นไอ้ขี้แพ้เขาพูดกันแบบนี้เลยครับซึ่งส่วนหนึ่งมันก็เป็นการส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนกับอีกส่วนหนึ่งมันก็คือปรัชญาที่นักเรียนจะต้องออกไปปรับใช้กับการทำงานและการใช้ชีวิตงานที่หนักงานที่เสี่ยงหากคุณยอมแพ้เพื่อนของคุณก็จะเดือดร้อนบางทีเพื่อนของคุณอาจต้องเดือดร้อนถึงขั้นจบชีวิตเลยก็ได้หากคุณยอมแพ้การทำงานแบบนี้จึงยอมแพ้ไม่ได้เด็ดขาดครับต่อไปจะเป็นข้อที่7 duty หน้าที่ครับคุณผู้ฟังเองมีหน้าที่บางอย่างที่ต้องทำตัวผมเองก็มีบางท่านก็อาจจะเป็นคนเสาหลักของครอบครัวบางท่านอาจจะเป็นพนักงานบางอย่างที่มีหน้าที่อยู่แล้วบางท่านอาจจะเป็นผู้นำคนที่มีหน้าที่ต้องดูแลคนดูแลความเป็นอยู่ของผู้คนรอบข้างเราทุกคนครับต่างมีหน้าที่ที่ต้องกระทำคนที่จะเป็นวีรบุรุษได้คือคนที่ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ครับสั้นๆเท่านั้นเลยครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองทบทวนดูว่าหน้าที่ที่เราได้รับมาในวินาทีนี้เราทำเต็มที่แล้วหรือยังเราทำดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วหรือยังถ้ายังขอให้เริ่มทำครับหากเราละเลยให้กับหน้าที่ของตัวเองเราจะกลายเป็นคนธรรมดาเราจะไม่เคารพตัวเองเราจะสูญเสียการมีคุณค่าในชีวิตก็ว่าได้ครับหน้าที่นั้นอาจจะมาในรูปแบบของงานสถานะตำแหน่งหรือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่เราต้องทำให้เต็มที่เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามีความหมายและคุณผู้ฟังครับส่วนใหญ่หน้าที่มักจะเป็นงานหรือภารกิจบางอย่างที่พอเราทำมันจะไปสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นนั่นคือความสำคัญของหน้าที่ครับเราทุกคนมีหน้าที่ต้องทำและผมชอบตรงนี้ที่หนังสือเล่มนี้ได้ถูกเขียนออกมาครับทุกหน้าที่มีความหมายในตัวมันเองไม่ว่างานของคุณจะเป็นอะไรมันล้วนมีความหมายพอถึงตรงนี้จะมีประโยคนึงที่ผมอยากจะอ่านให้คุณผู้ฟังเป็นประโยคที่ลึกซึ้งมากทุกตำแหน่งทุกหน้าที่มีคุณค่าในตัวมันเอง For want of a nail the shoe was lost For want of a shoe the horse was lost For want of a horse the knight was lost For want of the knight the battle was lost For want of battle the kingdom was lost The kingdom was lost for the want of a nail แปลได้ใจความแบบนี้ครับช่างตีเหล็กไม่ทำตะปูม้าก็ไม่มีตะปูมาใส่เกือกม้าไม่มีเกือกม้าก็จะสูญเสียความสามารถในการทรงตัวพอม้าขาดความสามารถในการทรงตัวม้าก็ไม่มีประสิทธิภาพพอม้าไม่มีประสิทธิภาพอัศวินที่ไปรบก็สูญเสียความได้เปรียบในการรบพออัศวินสูญเสียความได้เปรียบอัศวินก็แพ้ในการรบพออัศวินแพ้ในการรบอาณาจักรก็พ่ายแพ้เพราะนักรบรบไม่ได้อาณาจักรพ่ายแพ้อาณาจักรก็สูญหายอาณาจักรสูญหายเพียงเพราะขาดตะปูใส่เกือกม้าเพียงแค่ตัวเดียวคุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับผมไม่รู้ว่าผมแปลภาษาไทยแล้วคุณผู้ฟังจะเข้าใจหรือเปล่าแต่ผมว่าเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่ลึกซึ้งเพราะว่าทุกอย่างทุกหน้าที่ทุกงานล้วนมีตำแหน่งล้วนมีความสำคัญในตัวของมันเองไม่สำคัญเลยว่าคุณจะทำงานอะไรอยู่ฉะนั้นมันจะมีอีกเรื่องราวหนึ่งที่คุณผู้ฟังเองน่าจะเคยได้ฟังมาก่อนมีช่างก่อสร้างอยู่3ท่านแล้วก็มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งเห็นช่าง3คนกำลังก่อสร้างก็เลยเดินเข้าไปถามเห็นว่าทำอะไรอยู่
ช่างคนหนึ่งก็ตอบว่ากำลังก่อก้อนอิฐช่างคนที่สองก็บอกว่ากำลังก่อกำแพงแต่ช่างคนที่สามบอกว่าเรากำลังสร้างมหาวิหารทั้งสามคนทำงานเหมือนกันเลยแต่กรอบความคิดไม่เหมือนกันคุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับงานเดียวกันแต่พอความคิดที่มันแตกต่างกันมันทำให้คุณค่าของงานนั้นคนละความรู้สึกเลยครับฉะนั้นงานที่ทุกท่านทำอยู่มันมีคุณค่าบางอย่างกับคนรอบข้างแม้แต่แม่บ้านที่ทำความสะอาดสนามบินเขายังกล้าบอกเลยว่าเขาเป็นคนที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาภาพลักษณ์ของประเทศเห็นไหมครับนี่คือความสำคัญของเจ้า duty หน้าที่นั่นเองต่อไปจะเป็น chapter ที่8 hope ครับความหวังความหวังคือสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้บางครั้งความหวังจะมาในรูปแบบที่มันริบหรี่มากเลยแต่ความหวังมีอิทธิพลกับชีวิตของเราอย่างไม่น่าเชื่อครับผมจะเล่าเรื่องราวหนึ่งในค่ายกักกันของสงครามเวียดนามในตอนนั้นในช่วงนั้นครับเป็นช่วงสงครามเย็นของโลกของเราเลยในซึ่งอเมริกาจำเป็นจะต้องส่งทหารไปที่ฝั่งเวียดนามเพราะมันมีความขัดแย้งเป็นสงครามในช่วงนั้นแต่ครับทหารของสหรัฐพอไปรบที่เวียดนามใช้วิธีการรบแบบกองโจรก็เลยสามารถจับกลุ่มทหารของสหรัฐและก็เอามาเป็น prisoner of war ครับเฉลยศึกเฉลยสงครามนั่นเองสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสถานการณ์นั้นก็คือผมจะเล่าคร่าวๆหากคุณผู้ฟังเป็นทหารของสหรัฐแล้วถูกจับไปเป็นเฉลยสงครามอิสรภาพไม่ต้องพูดถึงครับในแต่ละวันคุณจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณจะถูกทรมานเพื่อเค้นความลับขนาดไหนคุณจะได้กินได้นอนได้เข้าห้องน้ำแบบคนปกติหรือไม่คุณไม่มีทางรู้เลยและส่วนใหญ่คุณจะไม่ได้ทำแบบนั้นด้วยแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งครับในตอนนั้น prisoner of war หรือเฉลยศึกจิตใจเริ่มห่อเหี่ยวครับแต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ประเทศสหรัฐส่งเฮลิคอปเตอร์เพื่อที่จะไปช่วยทหารที่ถูกจับกุมเป็นเฉลยศึกในตอนนั้นแต่ปัญหาก็คือพอส่งเฮลิคอปเตอร์ไปข้าศึกครับกองทัพเวียดนามก็ทำการโจมตีเฮลิคอปเตอร์ทั้งหมดกลับไปได้นั่นก็คือภารกิจล้มเหลวไม่สามารถช่วยเฉลยศึกออกมาจากค่ายกักกันแห่งนั้นได้แต่จนแล้วจนรอดครับสงครามเย็นที่ยาวนานก็ค่อยจบลงเฉลยศึกที่ถูกจับเอาไว้ก็เริ่มถูกปล่อยแล้วเขาก็มาให้สัมภาษณ์เขาถูกสัมภาษณ์ว่าคุณถูกจับเป็นปี2 ปีเลยคุณทนได้อย่างไรคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับเขาตอบแบบนี้เฉลยศึกเหล่านั้นเขาตอบว่าจริงๆเขาก็รู้สึกสิ้นหวังมาสักพักหนึ่งแล้วแหละแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ประเทศสหรัฐส่งเฮลิคอปเตอร์เพื่อที่จะมาช่วยเฉลยศึกเพื่อที่จะมาช่วยพวกเขาถึงแม้การช่วยในครั้งนั้นมันจะล้มเหลวแต่ครับเฉลยศึกสงครามในครั้งนั้นเห็นแล้วว่าเฮ้ยประเทศไม่ได้ทอดทิ้งเราประเทศกำลังส่งคนมาช่วยเรางั้นหมายความว่าเรายังมีความหวังที่จะมีชีวิตรอดออกไปซึ่งความหวังของพวกเขาครับอยู่กับพวกเขาเป็นปีเลยครับเพราะเขายังรู้ว่าอย่างน้อยเขาจะได้ออกไปจากค่ายกักกันแห่งนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่รู้ว่าประเทศไม่ได้ทอดทิ้งพวกเขาเขายังมีความหวังอยู่คุณฟังเห็นอำนาจของความหวังไหมครับเขาตอบแบบนี้เลยถ้าตอนที่เขาเป็นเฉลยศึกถ้าเขาไม่มีความหวังเลยเขาจะไม่ได้มีโอกาสมาพูดแบบนี้แน่นอนเพราะเขาจะตายไปแล้วนี่คืออำนาจของความหวังฉะนั้นความหวังเป็นอะไรที่จับต้องไม่ได้แต่มีอิทธิพลกับชีวิตของเรามากชีวิตของเราจะมีความสุขจะมีความสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่ว่าในช่วงที่เรากระทำบางสิ่งบางอย่างเรามีความหวังมากแค่ไหนเรามีความหวังว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่เรามีความหวังว่าเราจะเก่งขึ้นหรือเติบโตมากขึ้นหรือไม่ความหวังครับพออ่านมาถึงตรงนี้ครับทำให้ผมนึกถึงประโยคนึงที่ผมยังจำมาได้จนถึงทุกวันนี้สมมติว่าวันพรุ่งนี้โลกจะแตกสลายหรือแม้แต่ตัวเราอาจจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้คุณจะใช้ชีวิตอย่างไรครับแต่มันมีประโยคนึงครับที่เขาบอกเอาไว้ว่า if tomorrow will be the end of the world I will still plant the apple tree ต่อให้วันพรุ่งนี้โลกจะแตกสลายแต่วันนี้เราก็จะยังปลูกต้นแอปเปิลอยู่ดีนี่คือภาพสะท้อนของความหวังครับเราไม่มีทางรู้เลยว่าพรุ่งนี้เราจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเราไม่รู้หรอกว่าเราจะตายเมื่อไหร่แต่ลึกๆเราก็รู้ว่าหากเราใช้ชีวิตด้วยการพัฒนาตัวเองพัฒนาเพื่อเติบโตอ่านหนังสือออกกำลังกายดูแลสุขภาพสิ่งเหล่านี้จะต้องให้ผลรางวัลตอบแทนกับเราอย่างแน่นอนในอนาคตเราไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะได้เก็บผลลัพธ์ในสิ่งที่เราทำเมื่อไหร่แต่เรารู้ว่าในอนาคตสิ่งที่เราทำสิ่งสำคัญที่เราเริ่มสร้างตั้งแต่ตอนนี้มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จในวันใดวันหนึ่งนี่คืออีกเรื่องราวหนึ่งที่ผมอยากจะส่งต่อให้กับคุณผู้ฟังเราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้เก็บเกี่ยวความสำเร็จของเราหรือไม่แต่การที่เรามานั่งเรียนรู้ตอนนี้เอาเวลามาฟังพอดแคสต์เอาเวลามาเรียนรู้เพื่อที่จะเติบโตมากขึ้นมันก็ไม่ต่างจากการที่เราปลูกต้นแอปเปิล
โดยที่เราไม่รู้หรอกว่าเราจะได้เก็บเกี่ยวผลมันหรือเปล่าแต่เราก็จะยังปลูกอยู่คุณผู้ฟังเห็นอะไรจากบทเรียนนี้ไหมครับต่อไปผมจะพูดถึงกฎข้อที่9ครับ humor ครับอารมณ์ขันในที่นี้คือการมีความสามารถที่จะหาเรื่องราวที่ดีหรือหาเรื่องราวที่จะตลกไปกับมันได้ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในตอนนั้นมันจะโหดร้ายขนาดไหนก็ตามอารมณ์ขันจะสร้างความหวังให้กับเราครับในตอนที่หน่วยซีลเวลาเขาจะไปรบนะครับอารมณ์ขันเป็นอะไรที่ทำให้พวกเขารอดชีวิตมาได้นักต่อนักหลายครั้งเขาจะต้องถูกโจมตีจนตรอกแต่เขาก็ยังสามารถมองเห็นเรื่องราวที่ดีมองเห็นว่าอย่างน้อยเราก็ยังไม่ตายอย่างน้อยกระสุนก็ยังเหลือตั้งนัดหนึ่งเอาไปปาหัวฆ่าศึกได้และเขาก็ยังขำกันอยู่ได้ครับแล้วเจ้าการตลกท่ามกลางวงล้อมฆ่าศึกมันทำให้พวกเขามีความหวังอารมณ์ขันจึงเป็นอะไรที่สำคัญมากคุณแมท ราเรนเขาบอกเอาไว้แบบนี้เลยครับผมจะอ่านประโยคนึงจากหนังสือเล่มนี้คุณผู้ฟัง Humor is one of the most important qualities of any hero. If you want to show courage, laugh in the face of danger. If you want to show humility, laugh at yourself. อารมณ์ขันคือหนึ่งในสิ่งที่สำคัญของวีรบุรุษหากคุณต้องการแสดงความกล้าหาญจงหัวเราะในยามที่เผชิญหน้ากับพยันตรายหากคุณต้องการแสดงความถ่อมตัวและความเป็นมนุษย์จงหัวเราะให้กับความผิดพลาดของตัวเองเห็นอะไรไหมครับมันคืออารมณ์ขันบางครั้งคนที่ถ่อมตัวเขาจะสามารถหัวเราะกับความผิดพลาดของตัวเองหัวเราะไปกับคนรอบข้างคนเหล่านี้เวลาที่จะต้องเชิญกับอันตรายหรือเจอกับอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่เขาก็ยังมองโลกในแง่ดีแล้วยังตลกยิ้มกับคนรอบข้างได้โลกต้องการผู้นำแบบนี้ครับอารมณ์ขันคือสิ่งที่จะทำให้โลกสวยงามเช่นกันนี่คือปรัชญาข้อที่9ต่อไปจะเป็นปรัชญาข้อสุดท้ายครับปรัชญาข้อที่10 forgiveness ให้อภัยครับคนที่ให้อภัยผู้อื่นได้คือคนที่มีจิตใจที่แข็งแกร่งผมตอบได้แค่นี้ครับคุณแมท ราเรนเขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับหลายครั้งชีวิตของเราจะมีใครบางคนมาทำให้เราไม่พอใจและคุณจะต้องเจอแน่ๆแต่การตอบสนองของเราต่างหากที่จะกำหนดว่าตัวเรานั้นจะเป็นคนธรรมดาหรือเป็นฮีโร่ข้อนี้สำคัญไม่แพ้กันการให้อภัยถ้าคุณให้อภัยผู้อื่นเป็นมันคือภาพสะท้อนว่าคุณคือคนที่มีวุฒิภาวะคุณคือคนที่ไม่ปล่อยให้ตัวเองจมปลักกับความทุกข์แล้วก็ละทิ้งความสุขของตัวเองไปเสียหมดให้อภัยครับข้อนี้เรียบง่ายตรงตัวแล้วก็ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆจงให้อภัยผู้อื่นให้เป็นครับสุดท้ายนี้ผมจะปิดประโยคของการให้อภัยด้วยประโยคนี้ครับ No matter how great or small the offense against me I will try to forgive I will be the victor not the victim ไม่สำคัญว่าในชีวิตนี้จะมีใครมาทำอะไรที่ดีหรือแย่กับเราขนาดไหนหากมันเป็นเรื่องที่แย่เราก็จะให้อภัยหากมันเป็นเรื่องที่ดีเราก็จะยินดีต้อนรับเราจะเป็นคนที่กำหนดผลลัพธ์แห่งชีวิตเราจะไม่เป็นเหยื่อและการที่เราจะเป็นนายของชีวิตได้เจ้าการให้อภัยเนี่ยแหละครับจะเป็นคำตอบนั้นนี่ก็เป็นบทเรียนทั้งหมดที่ผมนำมาให้คุณผู้ฟังจากหนังสือ The Hero Code นะครับคลิปนี้ก็เป็นอีกเอพิโซดหนึ่งที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังจะได้ตกผลึกความคิดบางอย่างจากหนังสือ The Hero Code ครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมก็เป็นเกียรติและขอบคุณมากจริงๆที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมครับใช้ชีวิตอย่างวีรบุรุษครับสวัสดีครับ